สวัสดีจ้าเพื่อนๆที่นี่ก็จะเป็นรูปเป็นก้อนหินเขาก็จะมาวาดตุ๊กตาหมีค่ะก็จะเป็นที่นั่งพักผ่อนสำหรับคนที่เดินป่าค่ะเดินออกกำลังกายค่ะบรรยากาศดีมากมีแสงอาทิตย์อ่อนๆหาดูผลไม้ป่าไปด้วยหาวิวไปด้วยค่ะ